สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับสู่ Ideal Group Channel อย่างเช่นเคยนะคะวันนี้ติ้วจะนำข่าวสารเรื่อง CBAM มาฝากท่านผู้ชมค่ะซึ่งทางอบก.นะคะได้รองรับ Certificate อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนนะคะก่อนจะไปรับชมถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะพัฒนาการจัดทำมาตราปรับคาร์บอนก่อนเข้าพรมแดนหรือ Carbon Border Adjustment Mechanism CBAM ของสหภาพยุโรปสหภาพยุโรปหรือ EU กำหนดเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก Greenhouse Gases ลง 45% ภายในปี 2573 คณะกรรมาการยุโรปจึงเสนอมาตรการปรับคาร์บอนก่อนเข้าพรมแดน Carbon Border Adjustment Mechanism ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ EU Green Deal เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2564 รัฐสภายุโรปมีมติเห็นชอบการออกมาตรการ CBAM ซึ่งเป็นมาตรการเก็บภาษีคาร์บอนต่อสินค้านำเข้าจากประเทศที่มีมาตรฐานการลดปริมาณคาร์บอนที่ต่ำกว่า EU เพื่อลดปัญหาการเคลื่อนย้ายการลงทุนจาก EU ไปยังประเทศที่ 3 ที่มีต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมและการปล่อยก๊าซที่ต่ำกว่าซึ่งจะช่วยสร้างความเสมอภาคในการแข่งขันทางธุรกิจกับประเทศคู่ค้าของ EU ด้วยทั้งนี้กรรมาธิการมีแผนจะเสนอร่างกฎหมาย CBAM ให้คณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปและรัฐสภายุโรปพิจารณาภายในเดือนมิถุนายน 2564 เพื่อให้มาตรการ CBAM มีผลบังคับใช้ภายในปี 2566 ตามที่สหภาพยุโรปได้ออกมาตรการปรับคาร์บอนข้ามพรมแดนหรือ Carbon Border Adjustment Mechanism เพื่อกระตุ้นให้ประเทศผู้ส่งออกเร่งผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมตามที่ EU กำหนดจะเริ่มบังคับใช้วันที่ 1 มกราคม 2566 ที่เพิ่งผ่านมาสำหรับ CBAM ที่ได้เริ่มบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2566 ที่ผ่านมานะคะคาร์บอนฟุตพริ้นท์ในผลิตภัณฑ์มีทั้งหมด 3 ประเภทค่ะประเภทที่ 1 เครื่องหมายคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของผลิตภัณฑ์หรือ Carbon Footprint of Product หรือ CFP นะคะระบุปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมาตลอดวัฏจักรของผลิตภัณฑ์เช่นการจัดหาวัตถุดิบกระบวนการผลิตการใช้งานการจัดการของเสียหลังใช้งานซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองจาก TGO มีทั้งหมด 5,674 ผลิตภัณฑ์จากทั้งหมด 708 บริษัทนะคะประเภทที่ 2 เครื่องหมายลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์หรือฉลากลดโลกร้อนหรือที่เรียกว่า Carbon Footprint Reduction ผลิตภัณฑ์ผ่านการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ซึ่งหลักการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ก็คือบริหารจัดการการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามเกณฑ์ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองจาก TGO มีทั้งหมด 818 ผลิตภัณฑ์จาก 114 บริษัทประเภทที่ 3 เครื่องหมายคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของผลิตภัณฑ์เศรษฐกิจหมุนเวียน Carbon Footprint of Circular Economy Product หรือ CECFP การผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทรัพยากรหมุนเวียนซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่าผลิตภัณฑ์จากวัสดุใหม่หรือ Virgin Material นะคะผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองจาก TGO ในเดือนมกราคมปี 2565 มีทั้งหมด 47 ผลิตภัณฑ์จาก 15 บริษัทรัฐบาลได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมไว้แล้วมีองค์กรบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนหรือ TGO เป็นผู้ให้บริการรับรองเครื่องหมายคาร์บอนฟุตพริ้นท์ทั้งในระดับผลิตภัณฑ์องค์กรบุคคลและกิจกรรมทั้งนี้การบังคับใช้มาตรการ CBAM ในช่วง 3 ปีแรกปี 2566 ถึง 2568 จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านกำหนดให้ผู้นำเข้าสินค้า 5 ประเภทได้แก่ซีเมนต์ไฟฟ้าปุ๋ยเหล็กและเหล็กกล้าและอลูมิเนียมและเพิ่มเติมอีก 2 ประเภทก็คือไฮโดรเจนและสินค้าปลายน้ำบางรายการอาทิเช่นน็อตหรือสกรูที่ทำจากเหล็กและเหล็กกล้าโดยผู้นำเข้าสินค้าไปยังตลาด EU จะต้องซื้อและส่งมอบใบรับรอง CBAM ประกอบการนำเข้าด้วยราคาใบรับรองอ้างอิงตามราคาซื้อขายใบอนุญาตปล่อยก๊าซเรือนกระจกในตลาดคาร์บอนของ EU นะคะเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2565 อยู่ที่ประมาณ 85 ยูโรต่อ 1 ตันคาร์บอนข้อมูลที่ต้องรายงานประกอบด้วยปริมาณสินค้าทั้งหมดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรงและทางอ้อมของสินค้าที่คำนวณตามหลักเกณฑ์ของกลไก CBAM ทั้งนี้ค่าปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสินค้าหรือ Embedded Emissions จะนำ Carbon Footprintมาใช้เป็นเครื่องมือในการประเมินอีกด้วยค่ะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข่าวสาร CBAM ที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้นะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ